สวัสดีค่ะทุกคนแล้วเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะที่โอปิดอสในประเทศโปรตุเกสค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วหากใครเพิ่งได้เข้ามาดูพี่แพมก็ขอแนะนำให้ย้อนไปดู EP ที่แล้วนะคะว่าเมืองโอปิดอสในวันแรกของพี่แพมสวยงามขนาดไหนค่ะและในเย็นวันนี้พี่แพมก็ขอพาทุกคนขึ้นไปด้านบนของปราสาทโอปิดอสนะคะในยามค่ำคืนนี้พี่แพมขอเดินรอบๆสัก15 นาทีค่ะความรู้สึกเหมือนเราเป็นเจ้าหญิงยังไงก็ไม่รู้แล้วพี่แพมก็เริ่มหิวแล้วค่ะสงสัยต้องออกไปหาอะไรทานด้านนอกปราสาทไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศด้านนอกจะเป็นยังไงตามมาค่ะYou can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. ที่ว่าร้านอาหารน่าจะเปิดนะคะแต่ว่ามีไม่กี่ร้านเองสิคะไม่มีคนเลยที่ทำมาอีกถนนนึงแล้วค่ะมีร้านเปิดบ้างในวันนี้ตามถนนดูเงียบๆค่ะไม่ค่อยมีคนพี่แพมก็เจอร้านหนึ่งมีอาหารง่ายๆแต่ก็อร่อยมากค่ะเมนูก็คือแกะย่างทานกับชิปส์และไวน์สักแก้วทำให้หายหนาวได้ค่ะเมื่อคืนนี้พี่แพมก็นอนหลับฝันดีจริงๆค่ะตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้พี่แพมก็ต้องพุ่งตรงไปห้องอาหารด้านบนซึ่งมีวิวที่สวยงามมากค่ะเพื่อรับประทานอาหารเช้าอาหารเป็นแบบบุฟเฟ่นะคะเขาจัดไว้สวยงามมากพี่แพมทานเยอะเลยเพราะหลังจากรับประทานอาหารเช้าแล้วซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายพี่แพมก็อยากออกไปเดินเล่นซื้อของฝากแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเช็คเอาท์ค่ะเพราะวันนี้พี่แพมต้องเดินทางต่อไปที่เมืองโทมาในช่วงบ่ายค่ะเพราะฉะนั้นต้องตุนไว้นิดนึงค่ะพี่แพมจะขออนุญาตเล่าย่อๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเมืองโอปิดอสนี้ในช่วง Middle Ages มีชื่อเรียกเล่นๆค่ะว่า Queenstown หรือเมืองของราชินีค่ะที่มาของชื่อนี้ก็มีอยู่ว่าเป็นเมืองที่มีพระราชินีทรงเป็นองค์อุปถัมภ์และประเพณีนี้ก็มีมาตั้งแต่กษัตริย์องค์ที่2ของประเทศโปรตุเกสซึ่งได้ถวายเมืองโอปิดอสนี้ให้แก่พระราชินีของพระองค์ได้ดูแลในปีค.ศ. 1210และประเพณีนี้ก็ถูกตกทอดมาอย่างต่อเนื่องทุกยุคทุกสมัยที่มีการเปลี่ยนราชวงศ์เป็นเวลาถึง600 ปีด้วยกันค่ะพี่แพมเห็นร้านหนึ่งอยู่ไกลๆแล้วเห็นคนเข้าออกเยอะเลยสงสัยต้องแวบเข้าไปดูซะแล้วค่ะตามมาค่ะด้านในจะขายของทุกสิ่งอย่างไม่จำเป็นเฉพาะแต่ของที่ระลึกทั่วไปแต่ว่าจะเป็นขายของพวก ornaments ต่างๆสำหรับช่วงคริสต์มาสนะคะแล้วก็มีจุดที่ขายของแบบดาร์กมากค่ะสำหรับพวกที่ชอบเรื่องเวทมนต์คาถาทั้งหลายต้องเข้าร้านนี้เลยค่ะและนี่ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับรายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมหวังว่าทุกคนคงชอบเมืองโอปิดอสนะคะ
ซื้อของครบแล้วพี่แพมก็จะต้องเตรียมตัวเดินทางต่อไปที่เมืองโทมาและกรุณาติดตามใน EP ต่อไปค่ะหากใครชอบ EP นี้กรุณาช่วยกด subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แพมในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ Say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.